โตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับน้องข้าวหอมทายาทหมื่นล้านลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวตาักมงกฎกับสามีรุ่นใหญ่เจ้าสัวบุญชยัยล่าสุดวันที่8กันยายน ตักได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องไข่เอาหอมพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าทำบุญวันเกิดข้าวหอมครับและสุขสันตวันเกิดนะครับลูกชายท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่เข้ามาอวยพรวันเกิดมากมายทีมงานที่นี่ด com ขอให้น้องข้าวหอมมีความสุขมากๆนะคะ โตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับน้องข้าวหอมทายาทหมื่นล้านลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวตาักมงกฎกับสามีรุ่งใหญ่เจ้าสัวบุญชยัยล่าสุดวันที่8กันยายน ตั๊กได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องไข่ข้าวหอมพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าทำบุญวันเกิดข้าวหอมครับและสุขสันต์วันเกิดนะครับลูกชายท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่เข้ามาอวยพรวันเกิดมากมายทีมงานที่นี่ .com ขอให้น้องข้าวหอมมีความสุขมากๆนะคะ